ษามาอยู่คิ้นในเนี่ยให้มาถือพยัญตุ้มคนวัดถือเพศใหม่ถือพระไก่ห่มผ่าสังฆาพร้อมตาเบียงนะขวัญเอ๋ยกาลบาอีกซ้ำพร้อมทั้งบาทเป็นของสูงทั้งสบงกีมองผัวส่วนของแซ่ขวัญพ่อใจได้เตรียมพร้อมมาเป็นสมพงทานวดบวชแทนคุณพ่อแม่เจ้าผู้เอาเรื่องได้ใหญ่มาขวัญเอ๋ยบวชแทนคุณผู้พ่อลูกแม่ป้าผู้ยังสู้ผู้ปกดึงจากทุ่งนาโลกไปสู่ยังสวรรค์ฟ้าขวัญเอ๋ยไปอยู่ใสอย่ารอซาเวลามียังคอยอยู่ถ้าขวัญย่อมาสู่นั่งเป็นลมอยู่ท่ามาเด้อเจ้าฝ่าดวนมานั่งได้ค่ะอัดวิดีโอโอ้ยว่ามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปอยู่น้ำบ้านเลิกน้ำป่าก็ให้มาซะเลยมีวันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่หน้าแก้มปลาเขาก็ให้มาซะมือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเด่นน้ำเท่าทานอดีสวนก็ให้มาซะมือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปชมเชยดอนสาวอ่อนหน่อยก็ให้มาซะมือนี้วันนี้ขวัญตกน้ำตกสีเราลงงมขวัญเจ้าตกลงถมคอยสีลอยลุ่มทันมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ยข้าขอเชิญขวัญเจ้าให้มาแล้วเฝ้าฟังละขวัญเอ๋ยข้าขอเชิญอีกครั้งให้มาเข้าเป็นอยู่ที่ขวัญเอ๋ยอย่าไปหยุดอยู่นิ่งในป่าทางเขาอย่าไปเศร้าอยู่ในดอนบอนที่หวงมันเต้นบอนกระเล่นมันหวงนกขุนทองบินจับงาขวัญเอ๋ยนั่นมันแห่งสังกาบ่ควรไปอยู่ยังระวังไม่ควรใส่หัวขวัญเอ๋ยย่ำเยี่ยมใหญ่หมอกหัวสีหนาวสั่นอยู่ในไผ่ถ้าบ่มีพ่อแม่เฮ็ดจังไดสิมีตุ้มแค่บ่มีมาหุ่มคิงสิหนาวกายสิสั่นคิงสิหนาวสะพันเส้นมาตุ้มปะหงกายขวัญเอ๋ยสุขสบายบ่มีพรสนุกนอนสนุกนั่งบ่มีหุกอังแขนสนุกเล่นเบิ่งละครขวัญเอ๋ยสนุกนอนสนุกเทิงสนุกกินสนุกอยู่ดีกว่าอยู่ทั้งดีกว่าอยู่ป่าไม้สิไปสนอยู่จังใดเพราะว่าดงป่าไม้เป็นที่อยู่ของสัตว์สาพวกอีกาไว้อ้อนจังอยู่น้ำดงไม้ขวัญเอ๋ยไปอยู่ใส่กระตามแล้วให้ขึ้นที่น้ำบ้านหลังใหญ่ละขวัญเอ๋ยอยู่ในน้ำกะบ่ได้อยู่ในน้ำนั่นเป็นตาขวัญเอ๋ยสานขวัญเจ้าอย่า